บ้านเกิดของค้อนข้าสุดยอดจริงๆน้องชายตายเหรอใช่หน้าหงุดหงิดน้องของข้าเคยตายพร้อมที่จะลุยภารกิจพลีชีใช่แต่แบบว่าไอ้เจ้าธานอสที่เราหมายหัวเนี่ยมันแข็งแกร่งที่สุดนะข้าศัตรูมา2 เท่าของอายุซึ่งทุกรายหมายเอาชีวิตข้าแต่ไม่มีใครทำสำเร็จถ้าไม่ใช่อย่างนั้นข้ามีอะไรจะเสียล่ะแต่ข้ามีเยอะมีอีกเยอะที่ไม่อยากเสียลูกตามาเลยได้เงินมา100 เครดิตตาเนี่ยได้จากที่ย่องไปยกเขาห้องมันคืนนั้นตอนรอบเอาออกจากที่นั่นนะข้าขมิบเอาไว้ในรูอ้าวถึงแล้วเก็บกวาดเกิดอะไรขึ้นพวกเจ้าควรมาคุ้มครองเราข้าสร้างสิ่งที่มันฝันอุปกรณ์ที่สามารถชีวิตข้าเป็นของข้าถือว่ามือข้าเป็นแต่รวมกันเจ้ากับข้าเราจะฆ่าธานอสได้อัตโนมัติสอดมือจับแกนบังคับทิศทางเป็นแผ่นรอบอ้างกินพวกคุณก็ถ้าไม่อยากได้ยินนายอ้างถึงหนังหรือเรื่องวัยรุ่นบ้าบออะไรอีกในทริปนี้โอเคแค่จะบอกเจ้าคือเดี๋ยวนะกาโมราอยู่ไหนงั้นตอบอันนี้ดีกว่าใครคือกาโมราไหวหรออ๋อเหรอสรุปไม่ยอมบอกใช่ไหมงั้นได้ฉันจะฆ่าแกให้หมดทั้ง3 ตัวแล้วไปตามเก็บธานอสหาเรื่องเราทำไมกันไม่ใช่พวกธานอสใช่ไหมพวกธานอสเลยไม่ ราชศาสตราฤทธาสูงสุดในแอสการ์ดสร้างสภาพปลุกหัวใจของดาวที่ใกล้ตายใช่เราได้เปรียบเป็นข้อหนึ่งมันจะมาหาเราใช้ข้อนี้ฟังที่บอกไหมเนี่ยเลิกฟังตั้งแต่บอกว่าต้องมีแผนแล้วโอเคพี่รถมีโรคสูตรล้อมวงเข้ามาก็แล้วกันคุณหลอดช่วยบอกเพื่อนเข้ามาฟังหน่อยคุณหลอดเลยวันนี้ผมสตาร์ฉะนั้นให้ผมเป็นคนวางแผนรับรองได้ออกมาขั้นเทพเลยเราเรียนดูเต้นพิทักษ์จักรวาลสิอย่าลืมผมครึ่งมนุษย์มีความโง่ในตัวแค่ 50%แต่คุณน่ะเป็นไปได้กี่แบบล่ะ14,605,000 แบบน้องเจ้าขอต้อนรับธานอสรู้ที่ไหนเจ้าควรรู้ว่ามันเรียกร้องราคามหาศาลเคยได้ไว้ในมือเม็ดหนึ่งด้วยซ้ำแต่โดนพลังของมันที่ตามหามาอยู่เบื้องหน้าแล้วพร้อมสิ่งที่เจ้ากลัวแล้วมันต้องการอะไรต้องการมั่นใจว่าผู้ที่จะถือครองวิญญาณตลอดชีวิตข้าฝันถึงวันที่ท่านข้าจักรวาลปฏิเสธท่านพลาดหวังเจ้า
เปิด Starbucks ผมต้องเป็นหนี้บุญคุณท่านตลอด นั่นทำอะไรนะ เดี๋ยว ไม่ชายอายุ100 ปีที่จิตไม่เต็ม ภาวะโครงสร้างหลากหลาย ได้แต่นี่เซลล์ประสาทมากกว่า2 ล้านล้าน เรียงพลาดเพียงจุดเดียว วันด้าถอดมณีออกมาได้เมื่อไหร่ทำลายให้สิ้น แน่นอน เหมือนนายจะอ่อนเรื่องฟิสิกส์คำนวณนะวงแหวนพวกนี้มาหือมาจะ แย่แล้ว แย่เหรออะไรแย่ มีกลไกเสียหาย ไงนะ สบายยังไหวอยู่ แล้วก็หูเก่านะ เจ้าจะได้ตายชดใช้ชีวิตเขา มีไหมยะ อะไรวะนั่น ต้องเปิดช่องบาเรีย สุดท้ายที่เกลียวเกลียดที่สุด วู้ล่ะ อีกนานไหมชูรี นี่เพิ่งจะเริ่มเองท่านพี่ แกก็ต้องเร่งมือหน่อยแล้ว มันจะฆ่าเจ้า ถ้าข้าตายอะนะ ใช่ ได้ถือขวาน แต่ขวานยังขาดด้าม วันนี้ทุกสิ่งช่องโหดสาหัส แต่หมอก็ทำภารกิจดาวเกิดจนเกิดวิกฤตเผ่าพันธุ์ข้าเลยเสนอทางออก สังหารหมู่ ยินดีด้วยได้เป็นเทพยากร เป็นผู้อยู่รอด โดยหมายฆ่าล้านล้าน ข้าก็จะได้พัก
ดูอรุณรุ่งแห่งจักรวาลที่รู้บุญคุณเขา หมุนตัวมาพิว ไปบันแล้วน่า เจ้าน่าจะฆ่าข้า เสียดายอะไรในร่างของเจ้า เขาเจ็บปวดรวดร้าว ดี เขา แล้วกลับมาพร้อมมณีวิญญาณโดยไร้นาม บอกมาว่าแกไม่ได้ทำ ข้าต้อง สวยเลย อ้าวโคตรอยากได้แขน ข้าคือสตีฟโรเจอร์ ทำไมไม่ลงมาช่วย ทุกคนทางนี้วิชันกำลังโดนเล่นแล้ว ฮะรู้ว่านายชอบออกลงวินาทีสุดท้าย นี่ก็ถึงแล้วนะ ไอ้ยักษ์กระลัวตัวเหม็นเขียวลุยเองก็ได้วะ รีบหนีไป ไป เห็นแล้วจะอ้วก เล่นเยอะนะพ่อมด แต่ไม่ใช้อาวุธชิ้นเอกที่มีแม่ มือให้ สตาร์ รู้จักฉันเหรอ รู้จักสิ ทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวเหรอ หวังว่าพวกเขาจะจดจำเจ้า ไว้ชีวิตเขา แล้วฉันจะให้มันนี้ เป็นศึกแล้ว กัปตัน หมอนี่ล่ะ คุณสิ คุณมีพลังพอจะทำลายมันนี้ อย่า คุณต้องทำขอร้องล่ะ ไม่ยุติธรรม มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำ ผมสัมผัสถึงคุณ
แกไม่มีวันเข้าใจ ไม่เคยมีด้วยซ้ำ บอกแล้วไง เจ้าน่าจะสำเร็จ มันอยู่ไหน ตอนนั้นไม่มีทางอื่น ไม่หรอกนะ ไม่รู้เป็นอะไร ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นผมไม่อยากตาย